3 ปีเหมือนที่ลูกกิ๊บบอกเลย3 ปีจะร้องได้แบบนี้นะคะเดี๋ยวต้องมาดูว่าน้องแบบแต่ว่ามีพลังเสียงขนาดไหนตัวเล็กกว่าเพื่อนนะเดี๋ยวมอบเวทีนี้ให้กับน้องแบมเลยค่ะ